หลังจากมีข่าวพ่อหนุ่มสุดเพี้ยนครับเดินถลามาภายในศาลาวัดที่มีการตั้งประดิษฐานของพระพุทธรูปพ่อท่านสั่งเดินเข้ามาโวกเวกโวยวายก่อนจะถอดรองเท้าแตะกว้างใส่พระพุทธรูปมีการเดินชาร์จเข้าไปหยิบรองเท้าแตะตบหน้าพระพุทธรูปอีกครั้งด้วยอารมณ์โมโหโกรธีแหมเห็นข่าวแบบนี้เราก็อดใจจะนำเสนอเรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้ไม่ได้จริงๆครับคือย้อนไปเมื่อประมาณ7ปีที่แล้วครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์2560เว็บไซต์ทางจีนลงข่าวว่าประชาชนชาวจีนจำนวนมากในเมืองโจวโขมณฑลเหอหนานได้พากันหลั่งไหลเข้าต่อแถวคิวกันแน่นเอียดที่บริเวณหน้าสุสานไท่ห้าวที่มีอายุเก่าแก่ประมาณ 3,000 ปีเพื่อตบตีรูปปั้นฉินหุยหรือขุนนางกังฉินในรัชสมัยราชวงศ์ซ่งและพรรคพวกโดยเขามีความเชื่อกันว่าจะช่วยปัดเป่าโชคร้ายและสิ่งอัปมงคลออกไปจากชีวิตได้ฉินหุยเนี่ยนะฮะเป็นอัครมหาเสนาบดีในรัชสมัยจักรพรรดิซ่งเกาจงเป็นผู้ที่โลภมากในทรัพย์และมีความเหี้ยมโหดรวมหัวกับภรรยาและพรรคพวกเข้าใส่ร้ายป้ายสีแม่ทัพเย่เฟยหรือแม่ทัพงักหุยนักรบกู้ชาติกู้แผ่นดินคนสำคัญเป็นแม่ทัพน้ำดีในประวัติศาสตร์ของจีนเลยแหละครับแม่ทัพงักหุยถูกฉินหุยใส่ร้ายต้องโทษถูกประหารชีวิตฐานเป็นกบฏล้มล้างราชสำนักและฉินหุยเองก็ยังขายแผ่นดินให้กับต่างชาติด้วยเรื่องราวมันเป็นงี้ครับฉินหุยขุนนางกังฉินเนี่ยผู้ที่ประจบสพฮ่องเต้ซ่งเกาจงจนได้ขึ้นมาเป็นตำแหน่งอัครมหาเสนาบดีกราบทูลต่อฮ่องเต้ว่าทัพของงักหุยนั้นเป็นอุปสรรคต่อการเจรจาสงบศึกด้านฮ่องเต้ซ่งเกาจงก็เชื่อในคำของฉินหุยและออกองค์การบัญชาให้งักหุยนั้นถอนทัพกลับมายังเมืองหลวงทางฝั่งงักหุยแม้จะทักท้วงแต่ก็ไม่สำเร็จครับจนกระทั่งพระบัญชาของฮ่องเต้ส่งมาเป็นฉบับที่12แล้วครับงักหุยจึงต้องถอดใจรำพึงกับตัวเองด้วยความช้ำใจว่าความภาคเพียง10 ปีของตนนั้นกลับต้องกลายเป็นเพียงเท่าธุลีในพริบตาเมื่องักหุยปฏิบัติตามพระบัญชาถอนทัพกลับมายังเมืองหลวงฉินหุยก็ใส่ร้ายว่างักหุยนั้นมักใหญ่ไฟสูงคิดการใหญ่จะก่อกบฏล้มล้างราชสำนักอันนี้ก็คือสิ่งที่ฉินหุยสตรอเบอรี่เอาไว้นะฮะแต่งักหุยก็ยืนฟังแล้วก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรครับเพียงแต่ถอดชุดท่อนบนของตัวเขาออกมาให้ฉินหุยนั้นเห็นถึงคำว่าจินจงเป้ากัวอักษร4 ตัวที่แม่ของงักหุยนั้นสลักเอาไว้ด้านหลังที่แปลว่าซื่อตรงภักดีตอบแทนชาติขุนนางกังฉินเมื่อเห็นดังนั้นครับก็สตันเลยนิ่งเอ่ยปากอะไรไม่ออกแม้แต่คำเดียวแต่อย่างไรก็ตามครับฉินหุยก็ยังไม่ยอมลดละความพยายามในการป้ายสีงักหุยต่างๆนานาให้ใครตรวจสอบความผิดก็แล้วก็ไม่พบความผิดใดๆแต่ในที่สุดฉินหุยก็ปั้นเรื่องว่างักหุยมีแต่ชาวบ้านรักใคร่ทั้งประเทศเกรงว่างักหุยเนี่ยจะซ่องสุมกำลังเอาไว้เพื่อมาชิงบัลลังก์จนทำให้งักหุยครับต้องถูกโทษประหารในที่สุดแต่ก็มีขุนนางฝ่ายงักหุยท่านอื่นๆครับต่างทักท้วงถามฉินหุยว่าไอ้ที่กล่าวหาว่าแม่ทัพงักหุยทำแบบโน้นแบบนี้น่ะมีหลักฐานหรือเปล่าฉินหุยก็ตอบไปว่าอาจจะมีก็ได้ไอ้คำตอบของฉินหุยที่ว่าอาจจะมีก็ได้นี้เนี่ยฮะภายหลังกลายเป็นคำศัพท์ที่ถูกจารึกไว้ต่อมาว่ามีความหมายไปในทางที่ให้ร้ายผู้อื่นโดยปราศจากหลักฐานซึ่งเราเองก็พบเห็นได้ตามวงการการทำงานต่างๆนี่แหละครับเรื่องการตัดสินใจประหารแม่ทัพงักหุยนั้นภายหลังก็ได้รับการพิสูจน์ว่างักหุยเป็นคนดีที่ถูกใส่ร้ายฮ่องเต้เสียใจมากยอมรับว่าผิดพลาดอย่างแรงที่เชื่อคำยุแย่ของฉินหุยจึงประกาศลบล้างความผิดขอสร้างวัดอุทิศให้กับเขาแต่ก็นั่นแหละครับมันสายไปแล้วโดยความโหดเหี้ยมของฉินหุยนะฮะทำให้ประชาชนคนจีนเครียดแค้นฉินหุยและขุนนางชั่วทั้งหลายที่ร่วมกันทำให้แม่ทัพงักหุยพร้อมบุตรชายต้องถูกประหารชีวิตในภายหลังคนรุ่นหลังก็ได้หล่อรูปโลหะขึ้นมาลักษณะรูปปั้นก็จะเป็นการนั่งคุกเข่าเอามือไพร่หลังกันไว้เป็นอุทาหรณ์แก่คนรุ่นหลังและแทบจะทุกวันครับก็มีผู้คนเข้ามาต่อคิวเพื่อจะตบรูปปั้นเหล่านี้เนี่ยนะฮะเราจะเห็นได้ว่าพระพุทธรูปที่โดนชายแปลกๆตบหน้านั้นน่าจะเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบแต่รูปปั้นฉินหุยที่โดนตบหน้าที่จีนนั้นเนี่ยคือความตั้งใจครับบวกกับความเชื่อที่มีอยู่แล้วนั่นเองมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ